ทำไมต้องวางแผนทางการเงินทำไมต้องวางแผนการเงินนะคะเพราะคนเรามีระยะเวลาในการทำงานเก็บเงินสั้นกว่าช่วงเวลาที่เราใช้เงินแต่ถ้าเราลงทุนช้าประสบการณ์และโอกาสที่เราจะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่ดีก็จะมีน้อยกว่าบางทีลงทุนแล้วขาดทุนประกอบกับระยะเวลาในการลงทุนมีอยู่จำกัดอาจจะเลิกลงทุนไปเลยถ้าเราไม่มีการเตรียมตัวไม่มีการวางแผนไว้ตั้งแต่ตอนนี้ถ้าเราประเมินค่าใช้จ่ายส่วนนี้น้อยกว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงแล้วเงินไม่พอเราจะมีความลำบากมากสวัสดีค่ะแมวจันทิพย์อุทานสกุลนะคะเป็นที่ปรึกษาการเงินนะคะหรือว่า AFPT นะคะโดยได้รับใบคุณวุฒิ AFPT จากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะคะแล้วก็มีไลเซนส์เป็นผู้วางแผนการลงทุนจากกรต.นะคะแมวครีเอทช่อง YouTube ช่องนี้ขึ้นมานะคะเพื่อต้องการอยากจะแบ่งปันข้อมูลความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงินให้กับบุคคลทั่วไปนะคะเพราะการวางแผนทางการเงินมีความสำคัญอย่างมากสำหรับบุคคลทุกคนเนื่องจากการวางแผนทางการเงินจะช่วยให้เราจัดการเรื่องการเงินในส่วนของรายได้ที่เราจะได้รับมาในแต่ละเดือนและรายจ่ายที่เราต้องใช้จ่ายในชีวิตประจำวันการเก็บออมเงินสำหรับอนาคตที่เราทุกคนอาจจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่จำเป็นต้องใช้เงินแบบฉุกเฉินนะคะนอกจากนี้ยังรวมไปถึงการใช้เงินกับเป้าหมายที่สำคัญของชีวิตเช่นการแต่งงานการมีบุตรการซื้อบ้านการใช้ชีวิตหลังเกษียณถ้าเรามีการวางแผนมาแล้วเตรียมพร้อมมาแล้วเมื่อเราต้องเจอเหตุการณ์ที่ต้องใช้เงินต่างๆเหล่านั้นจริงๆเราจะไม่เดือดร้อนเลยหรือถ้ามีความเดือดร้อนบ้างก็จะไม่มากเมื่อเทียบกับการที่เราไม่ได้มีการวางแผนไม่ได้เตรียมตัวมาเลยหรือมีการเตรียมมาบ้างเหมือนกันแต่ยังไม่ครอบคลุมพอซึ่งในสังคมของเรายังมีคนอีกจำนวนไม่น้อยเลยค่ะที่ยังต้องการความรู้ความเข้าใจด้านนี้แม่หวังว่าเมื่อคุณได้ดูคลิปของทางช่องแล้วคุณจะได้รับประโยชน์โดยนำข้อมูลความรู้ไปปรับใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์ให้เหมาะกับเป้าหมายในชีวิตของแต่ละท่านเพื่อที่เราในตอนนี้และเราในอนาคตจะสามารถดูแลตนเองดูแลครอบครัวได้อย่างเหมาะสมและมีความสุขนะคะทำไมต้องวางแผนการเงินนะคะเพราะคนเรามีระยะเวลาในการทำงานเก็บเงินสั้นกว่าช่วงเวลาที่เราใช้เงินคนทั่วไปก็จะทำงานเก็บเงินประมาณ40ปีคิดแบบคร่าวๆนะคะก็คือในช่วงตอนอายุประมาณ20จนถึง60แต่มีระยะเวลาที่ต้องใช้เงินตลอดชีวิตคือในช่วง40ปีที่เราทำงานไปด้วยเราก็ใช้เงินไปด้วยแล้วหลังจากนั้นอีกประมาณ20ปีเป็นช่วงที่เราเกษียณไปแล้วไม่ได้ทำงานแล้วไม่สามารถหารายได้เพิ่มแล้วอันนี้จะเป็นช่วงที่เราใช้เงินอย่างเดียวซึ่งคนเราทำงานมา40ปีแล้วพอถึงเวลาเกษียณเราก็ควรเกษียณแบบมีความสุขในแบบที่เราควรได้รับแต่บางคนไม่ได้เป็นแบบนั้นต้องเกษียณไปทั้งที่ยังไม่พร้อมกลายเป็นว่าเกษียณไปแล้วกลับต้องมานั่งเครียดอีกถ้าเราไม่มีการเตรียมตัวไม่มีการวางแผนไว้ตั้งแต่ตอนนี้ตอนที่เรายังทำงานได้เก็บเงินได้ยังมีเวลามีความสามารถในการจัดการการเงินของเราถ้าเราชะล่าใจรอจนใกล้เกษียณแล้วค่อยมาวางแผนถึงเวลาเกษียณจริงๆอาจจะเก็บเงินไม่ทันเราอาจมีเงินไม่เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตอีก20ปีที่เหลือซึ่งค่าครองชีพตอนที่เราเกษียณจะยิ่งสูงกว่าตอนที่เราทำงานได้อีกต่างหากและณตอนนั้นเราซึ่งอยู่ในวัยที่ร่างกายมีความเสื่อมถอยอาจมีปัญหาสุขภาพมากกว่าตอนหนุ่มสาวอาจมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่ายาค่ารักษาพยาบาลบางคนนอกจากค่าใช้จ่ายส่วนตัวแล้วยังต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่และคนในครอบครัวอีกหากเราประเมินค่าใช้จ่ายส่วนนี้น้อยกว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงแล้วเงินไม่พอเราจะได้รับความลำบากมากอย่าว่าแต่20ปีหลังเลยค่ะแค่ใน40ปีที่ยังทำงานหาเงินได้เนี้ยบางคนยังบริหารจัดการเงินได้อย่างยากลำบากเลยค่ะเช่นทำงานไปใช้เงินไปในแต่ละเดือนแบบเดือนชนเดือนหากมีเหตุการณ์ที่ต้องใช้เงินแบบฉุกเฉินเช่นต้องเสียค่าซ่อมรถแบบกระทันหันต้องจ่ายค่าเทอมต้องเสียค่ารักษาพยาบาลจำนวนมากหากเราไม่มีการเตรียมตัวเอาไว้แล้วต้องใช้เงินพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันจำนวนมากแบบนี้เราอาจประสบปัญหาเงินไม่พอได้เลยเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราณวันนี้จะต้องวางแผนการเงินวางแผนใช้เงินอย่างเหมาะสมวางแผนการเงินบางส่วนออกมาแล้วเอาไปลงทุนเพื่อที่ได้ให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว
ให้เรามีความมั่นคงทางการเงินมีเงินเพียงพอในการใช้ชีวิตของตัวเราเองและครอบครัวทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตพูดมาถึงตอนนี้บางคนอาจจะคิดในใจว่าอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องวางแผนการเงินเลยแค่วางแผนออมเงินให้สำเร็จแล้วทำให้ได้ก่อนดีกว่าว่าจะต้องทำอย่างไรถ้าการออมเงินเป็นเรื่องยากสำหรับเราเพราะเรามักจะใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องอื่นๆที่เราเห็นว่าสำคัญในชีวิตก่อนจนเงินเหลือไม่พอที่จะออมและเราก็ได้แต่บอกตัวเองว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทำแล้วก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเราจะมีแต่คำว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวจะทำก็ขอให้วันนี้เราลองตั้ง mindset ใหม่นะคะให้เราถือว่าหน้าที่การออมเงินเป็นอีกหนึ่งหน้าที่ที่สำคัญของเราเช่นถ้าเราอยู่ในวัยทำงานเรามีหน้าที่ต้องทำงานหาเงินมีหน้าที่ต้องดูแลครอบครัวมีหน้าที่ต้องดูแลสุขภาพก็ขอให้เราเพิ่มอีกหนึ่งหน้าที่ที่สำคัญก็คือหน้าที่ในการออมเงินอย่างน้อย 10% ใส่บัญชีแยกต่างหากเอาไว้คุณจะเรียงลำดับยังไงก็ได้แต่ขอให้หน้าที่ในการออมเงินอยู่ถัดจากหน้าที่การทำงานหาเงินและให้ถือเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่จะไม่ทำไม่ได้ถ้าคุณทำงานแบบอิสระหรือทำงานเป็นจ็อบทุกครั้งที่คุณได้รับเงินเข้ามาก็ให้คุณกันเงินออกมาอย่างน้อย 10% ใส่บัญชีแยกต่างหากเอาไว้หรือถ้าคุณไม่ได้มีภาระมากนักคุณจะกันออกมา 20-30% ก็ได้ถ้าทำได้ก็จะยิ่งดีเลยค่ะแล้วส่วนที่เหลือก็ค่อยจัดสรรเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่าใช้จ่ายอื่นๆช่วงเริ่มต้นเก็บออมคุณจะยังไม่เห็นว่ามันจะนำไปสู่ความมั่นคงได้อย่างไรแต่ถ้าคุณทำไปสักพักเช่นสัก1 ปีแบบที่คุณไม่ได้สนใจเงินส่วนนี้มากนักอารมณ์ประมาณว่าเก็บเพราะมีหน้าที่ต้องเก็บคุณจะเห็นเลยว่า 10% 20% ที่คุณแยกออกมามันสามารถรวมเป็นเงินก้อนที่จำนวนไม่น้อยเลยค่ะและคุณจะรู้สึกดีกับตัวเองว่าในที่สุดคุณก็สามารถทำได้เรื่องเก็บเงินออมเงินซึ่งเป็นเรื่องยากสำหรับหลายๆคนแต่คุณสามารถทำได้คุณจะมีความภูมิใจอยากที่จะทำต่ออยากที่จะเก็บออมเพิ่มขึ้นยิ่งระยะเวลาในการเก็บออมนานขึ้นเช่น3 ปี 5 ปีเมื่อคุณหันกลับมาดูจำนวนเงินนี้อีกทีนึงคุณจะยิ้มเลยค่ะว่าจำนวนเงินที่คุณเก็บไว้เนี่ยมันพอกพูนขึ้นเรื่อยๆแบบที่เห็นอีกทีโอ้โหมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยพูดมาถึงตอนนี้ก็มีสูตรที่สามารถใช้คำนวณเงินออมที่ควรมีณปัจจุบันให้ทุกคนได้ลองคำนวณดูนะคะถ้าคำนวณออกมาแล้วตรวจสอบกับยอดเงินที่เรามีอยู่แล้วใครยังมีไม่ถึงก็ต้องเร่งสปีดหน่อยนะคะสูตรในการคำนวณก็คือว่าใช้ 1.2 คูณกับอายุคูณกับเงินเดือนปัจจุบันเช่นถ้าคุณมีอายุ 30 ปีแล้วก็มีเงินเดือน 28,000 เงินที่คุณควรเงินออมที่คุณควรจะมีณตอนนี้ก็คือ 1.2 คูณ 30 คูณ 28,000 ยอดเงินออมที่ควรมีก็คือ 1,800,000 บาทนะคะพอเห็นความสำคัญของการที่ต้องเริ่มออมเงินกันแล้วนะคะเนื่องจากเวลาผ่านไปทุกวันแบบเร็วมากถ้าเราคิดว่าเราจะรอให้มีเงินเดือนมากขึ้นก่อนรอให้มีรายได้มากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยออมเราก็จะผลัดวันประกันพรุ่งไปตลอดแต่ถ้าเราเริ่มตั้งแต่วันนี้เดือนนี้ทำติดต่อกันไปเรื่อยๆเราก็จะเคยชินกับการออมเงินก่อนจนเป็นนิสัยและถ้าเราเคยชินในเรื่องของการออมเงินแล้วมีเงินออมมากพอสมควรแล้วเราก็จะมาดูว่าคนที่เขาวางแผนการเงินเขามีการจัดสรรเงินหรือแบ่งเงินสำหรับเหตุการณ์สำคัญในชีวิตอย่างไรเขาใช้ช่องทางไหนใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเป็นส่วนประกอบในการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตแล้วคนที่มีการวางแผนการเงินหรือคนที่ต้องการสร้างความมั่นคงทางการเงินเขาต้องทำอย่างไรบ้างล่ะคือขั้นแรกสุดนะคะ 1. เราต้องมีเงินออมเพื่อสภาพคล่องหรือเงินสำรองกรณีฉุกเฉินถ้าเรายังไม่มีเงินออมที่เป็นเงินสดหรือสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องก็คือสินทรัพย์ที่เราสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันทีโดยที่มูลค่าของสินทรัพย์ไม่เปลี่ยนแปลงมากนักยกตัวอย่างเช่นกองทุนตลาดเงินหรือ Money Market Fund กองทุนพวกนี้เวลาเราสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ในเวลาอันรวดเร็วเช่นคุณขายกองทุนวันนี้วันพรุ่งนี้หรือวันทำการถัดไปคุณก็จะได้รับเงินแล้วโดยที่มูลค่าเงินที่คุณได้รับเนี่ยจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบลดลง
ถ้าคุณยังไม่มีเงินออมที่เป็นเงินสดหรือสินทรัพย์สภาพคล่องเลยคุณก็ต้องพยายามเก็บออมเงินเพื่อให้มีสินทรัพย์สภาพคล่องนี้ก่อนโดยเงินออมเพื่อสภาพคล่องนี้เราต้องมีเผื่อเอาไว้สำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในแต่ละเดือนอย่างน้อย 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนยกตัวอย่างเช่นเกิดเราตกงานขึ้นมาแล้วเรามีภาระค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนดังนี้เช่นผ่อนบ้าน 20,000 ผ่อนรถ 10,000 ค่าอาหาร 9,000 ค่าเดินทาง 3,000 รวมแล้วเป็นค่าใช้จ่ายต่อเดือนอยู่ที่ 42,000 บาทเราจำเป็นต้องมีเงินออมที่เป็นเงินสดเผื่อเอาไว้ 3-6 เท่าของเงิน 42,000 บาทนี้ 3-6 เท่าของ 42,000 บาทก็คือ 126,000 ถึง 252,000 บาทเราต้องมีเงินออมเพื่อสภาพคล่องให้เพียงพอที่จะจ่ายค่าใช้จ่ายไปได้ 3-6 เดือนก่อนที่เราจะหางานใหม่ได้เงินออมเพื่อสภาพคล่องนี้ทำให้เรามีความอุ่นใจว่าถ้าเกิดปัญหาเฉพาะหน้าอะไรขึ้นมาเรามีเงินที่จะนำมาเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นได้อย่างน้อยก็ 3-6 เดือนในระหว่างนี้เราก็พยายามแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านั้นๆเช่นพยายามหางานใหม่ให้ได้ภายใน 3-6 เดือนนี้ถ้าเราไม่มีเงินออมเพื่อสภาพคล่องนี้เลยเราจะดำเนินชีวิตแบบหวาดระแวงว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเราไม่มีเงินสดเก็บเอาไว้สำหรับภาระที่เราจะต้องจ่ายเลยเงินส่วนนี้จะเก็บไว้ในบัญชีเงินฝากหรือกองทุนที่ไม่มีความเสี่ยงหรือความเสี่ยงต่ำถ้าเรายังไม่มีเงินส่วนนี้เราต้องพยายามดูแลเรื่องรายจ่ายให้อยู่ในระดับที่เราสามารถเก็บเงินเพื่อสภาพคล่องนี้ขึ้นมาให้ได้ก่อนซึ่งเราอาจใช้วิธีพอมีรายได้เข้ามาก็ให้เรากันเงิน 10-30% แยกออกมาเพื่อสภาพคล่องนี้ก่อนหลังจากนั้นจึงค่อยนำไปใช้จ่ายและเมื่อเราได้จำนวนเงินเพื่อสภาพคล่อง 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือนแล้วการเก็บออมถัดจากนั้นจึงจะไปถึงการออมเพื่อวัตถุประสงค์อื่นเช่นการออมเพื่อวางแผนลงทุนการออมเพื่อวางแผนประกัน 2. การวางแผนการลงทุนหรือการออมเพื่อการลงทุนเมื่อเรามีการกันเงินเพื่อสภาพคล่องหรือเงินสำรองฉุกเฉินออกมาแยกต่างหากไว้เรียบร้อยแล้วการออมหลังจากนั้นก็จะเป็นการนำเงินไปลงทุนซึ่งการลงคือการนำเงินไปลงทุนหรือซื้อสินทรัพย์ที่คาดว่าจะให้ผลตอบแทนเป็นจำนวนเงินที่มากกว่าการฝากเงินไว้ในบัญชีธนาคารสินทรัพย์ที่เราจะลงทุนก็มีหลากหลายประเภทมากเลยค่ะเช่นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ตราสารหนี้ตราสารหนี้ก็จะมีตราสารหนี้ภาครัฐที่เราเรียกว่าพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าตราสารหนี้บริษัทเอกชนที่เราเรียกว่าหุ้นกู้การลงทุนในกองทุนรวมก็จะมีเป็นหลากหลายประเภทเหมือนกันนะคะเช่นกองทุนที่ลงทุนในตลาดเงินกองทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้กองทุนที่ลงทุนในหุ้นไทยแล้วก็กองทุนที่ลงทุนในหุ้นต่างประเทศและยังมีกองทุนที่ลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกอย่างทองคำด้วยนะคะนอกจากนี้เรายังสามารถลงทุนเป็นทองคำแท่งหรือทองรูปพรรณลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อย่างบ้านคอนโดหรือว่าที่ดินโดยสินทรัพย์แต่ละอย่างก็จะให้ผลตอบแทนด้วยจำนวนเงินหรืออัตราที่แตกต่างกันเช่นถ้าลงทุนในหุ้นโดยทั่วไปจะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าตราสารหนี้แต่ว่าผลตอบแทนที่สูงก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงคนที่เคยลงทุนในหุ้นหรือกองทุนหุ้นมักจะผ่านประสบการณ์ที่เคยเห็นพอร์ตการลงทุนจากที่เคยกำไรอยู่ 5% 10% ผ่านไประยะหนึ่งอาจจะกลายเป็นขาดทุนหรือถ้าบางทีเราทิ้งไว้นานกว่านั้นกลับมาดูอีกทีนึงผลขาดทุนอาจจะมากเป็น 20-30% ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่มีประสบการณ์เราก็ต้องหาความรู้ให้เข้าใจถึงคุณสมบัติหรือลักษณะของสินทรัพย์ที่เราต้องการลงทุนก่อนว่าสินทรัพย์นั้นมีผลตอบแทนหรือมีความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการลงทุนอย่างไรบ้างและผลตอบแทนที่เราจะได้รับมาในรูปของกำไรจากส่วนต่างราคาเวลาขายออกหรือจะมีดอกเบี้ยมีเงินปันผลกำไรดอกเบี้ยเงินปันผลจ่ายยังไงกำไรดอกเบี้ยแล้วก็เงินปันผลต้องเสียภาษีไหมถ้าเสียภาษีแล้วเราสามารถเครดิตภาษีคืนกลับมาเป็นจำนวนเงินได้หรือเปล่าค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายในการลงทุนมีไหมมีการเรียกเก็บอย่างไรถูกหรือแพงขนาดไหนที่เราจะตัดสินใจลงทุนอั อันนี้เราจะต้องพิจารณาด้วยอะค่ะเวลาที่เราจะลงทุนว่าค่าธรรมเนียม
รือค่าใช้จ่ายนั้นเนี่ยมันเหมาะสมที่เราจะตัดสินใจลงทุนในสินทรัพย์นั้นๆหรือเปล่าพอเรามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการลงทุนแล้วเราก็จะมาจัดสรรเงินลงทุนค่ะว่าสเตตัสของเราสถานะของเราเนี่ยเหมาะที่จะลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงต่ำกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงสูงกี่เปอร์เซ็นต์เช่นถ้าเราอายุยังน้อยอยู่เราเพิ่งเริ่มทำงานอันนี้ระยะเวลาในการลงทุนของเรายังมีมากเราสามารถลงทุนได้หลายปีเราก็อาจจะลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงสูงเช่นหุ้นในอัตราที่สูงหน่อยเช่นอาจจะลงทุนหุ้น 70% แล้วก็ลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงต่ำเช่นตราสารหนี้หรือเงินฝากประมาณ 30% ถ้าเราอายุมากขึ้นแต่เรายังไม่ได้มีภาระอะไรมากนักเรายังเป็นคนโสดไม่ต้องดูแลครอบครัวเราก็อาจจะลงทุนในหุ้นน้อยลงมานิดนึงเช่นลงทุนในหุ้น 60% แล้วก็แบ่งเป็นตราสารหนี้หรือว่าเงินฝาก 40% แต่ถ้าเราเป็นคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วเราอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้เงินระหว่างทางเพราะฉะนั้นสินทรัพย์ที่เราลงทุนก็ควรจะเป็นสินทรัพย์ที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้แล้วมูลค่าไม่ได้ลดลงมากนักเผื่อเวลาที่มีสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วเราจำเป็นต้องใช้เงินส่วนนี้การลงทุนในหุ้นกับตราสารหนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีภาระระหว่างทางก็อาจจะอยู่ที่ลงทุนในหุ้น 40 ลงทุนในตราสารหนี้ 60 หรือว่าลงทุนแบบครึ่ง 50% กับ 50% ก็ได้ค่ะถัดมาถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในวัยใกล้เกษียณเราจะรับความเสี่ยงในการลงทุนได้น้อยแล้วเพราะระยะเวลาในการลงทุนของเราจะเหลืออีกไม่กี่ปีการจัดสรรพอร์ตการลงทุนในหุ้นกับตราสารหนี้ก็ควรจะลดส่วนที่เป็นหุ้นแล้วก็เพิ่มตราสารหนี้เช่นเราลงทุนในหุ้นอาจจะประมาณ 20% หรือ 30% แล้วก็สัดส่วนที่จะไปลงทุนในตราสารหนี้ก็จะเป็น 80% หรือว่า 70% อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็ความพร้อมของแต่ละท่านบางคนใกล้เกษียณแล้วแต่ว่ายังสามารถที่จะลงทุนในหุ้นได้เยอะอยู่อันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมของแต่ละท่านนะคะซึ่งในเวลาที่เราลงทุนช่วงแรกเราอาจจะลงทุนด้วยจำนวนที่น้อยก่อนเพื่อให้เราได้มีประสบการณ์มีความเข้าใจที่มากขึ้นจากการลงทุนจริงเราจะเห็นการขึ้นลงของราคาเราจะเห็นสภาพจิตใจของเราว่าเวลาที่หุ้นตกหรือตราสารหนี้ที่เราลงทุนมีความผันผวนราคามีการปรับลดลงแล้วเราขาดทุนเรารู้สึกอย่างไรเราวิตกกังวลหรือเปล่าเรายังสามารถนอนหลับได้ไหมหรือเรารู้สึกเครียดจะได้ทำให้เราได้กลับมาตรวจสอบมาเช็คตัวเองทีว่าที่เราเคยคิดว่าเราเป็นนักลงทุนที่สามารถรับความเสี่ยงได้จริงๆแล้วเรารับความเสี่ยงได้หรือเปล่าถ้าเรารู้สึกเครียดมากสินทรัพย์ประเภทนี้อาจจะไม่เหมาะกับการลงทุนของเราเพราะอาจจะทำให้เราเสียสุขภาพได้เราอาจจะต้องปรับไปลงทุนสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำกว่าแต่ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้สนใจราคาขึ้นลงระหว่างทางมากนักเพราะเราเข้าใจเรื่องการลงทุนเรามีการจัดสรรเงินลงทุนมาแล้วเราก็ยังสามารถลงทุนตามแผนที่เราวางไว้ได้ตรงกันข้ามถ้าเราเป็นผู้ลงทุนที่รับความเสี่ยงไม่ได้เลยเราอาจจะต้องปรับลดการลงทุนของเราให้อยู่ในระดับที่เราสามารถรับได้ซึ่งถ้าเราจะเน้นลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำมากๆเราก็ต้องเพิ่มจำนวนเงินออมในแต่ละเดือนให้มากกว่าคนทั่วไปเพราะมิฉะนั้นจำนวนเงินที่เราจะใช้ในอนาคตอาจไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพเพราะเงินลงทุนของเราเติบโตน้อยหรือช่วยเราทำงานได้น้อยเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำงานเพิ่มขึ้นเก็บเงินมากขึ้นในจำนวนที่มากกว่าคนอื่นๆซึ่งการเริ่มลงทุนเร็วก็มีโอกาสมากกว่าทั้งในด้านประสบการณ์ที่ได้รับระหว่างลงทุนจริงเราสามารถนำมาปรับให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของเราและสภาวะเศรษฐกิจได้เร็วกว่าอีกทั้งจำนวนเงินลงทุนที่มากกว่าระยะเวลาการลงทุนที่นานกว่าก็จะทำให้เราสะสมทั้งเงินลงทุนและผลตอบแทนที่มากกว่าแต่ถ้าเราลงทุนช้าประสบการณ์และโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่ดีก็จะมีน้อยกว่าบางทีลงทุนแล้วขาดทุนประกอบกับระยะเวลาในการลงทุนมีเหลืออยู่จำกัดบางท่านลงทุนแล้วขาดทุนอาจเลิกลงทุนโดยเลือกที่จะฝากเงินในบัญชีแล้วรับเป็นดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนที่ต่ำกว่าแทน 3. การวางแผนประกันก็คือการออมเงินหรือการจ่ายเงิน
พื่อคุ้มครองความเสี่ยงภัยต่างๆที่เราอาจได้รับ เช่นภัยจากการประสบอุบัติเหตุภัยจากการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆที่เราอาจจะต้องเสียค่ารักษาพยาบาลเป็นจำนวนมากและอาจเกิดขึ้นในเวลาอันรวดเร็วโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวผู้ที่มีการวางแผนการเงินจะมีการเก็บออมเงินสำหรับค่ารักษาพยาบาลของตัวเองเอาไว้เพราะตระหนักได้ว่าความเจ็บป่วยหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้เกิดขึ้นในเวลาใดก็ได้ซึ่งถ้าเราไม่ต้องการแบกรับความเสี่ยงเรื่องค่ารักษาพยาบาลเองทั้งหมดหรือความเสี่ยงจากการที่เราเสียชีวิตแล้วคนที่อยู่ในอุปการะของเราไม่มีผู้ดูแลเราอาจเลือกซื้อประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพเอาไว้โดยประกันที่เราซื้อเอาไว้จะช่วยแบ่งเบาภาระเรื่องค่ารักษาพยาบาลโดยที่เราไม่ต้องออกค่ารักษาพยาบาลเองทั้งหมดหรือกรณีเสียชีวิตบริษัทประกันจะจ่ายเงินประกันให้กับผู้รับผลประโยชน์ตามที่มีการระบุไว้ในกรมธรรม์ซึ่งถ้าเราเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วเสียชีวิตลงโดยมีการทำประกันชีวิตเอาไว้คนที่อยู่ในความดูแลของเราเช่นคุณพ่อคุณแม่ภรรยาหรือลูกของเราก็จะได้รับเงินประกันดังกล่าวเป็นการบรรเทาภาระต่างๆในช่วงแรกของการสูญเสียที่แต่ละคนอาจจะยังตั้งหลักไม่ได้มากนักซึ่งประกันชีวิตหลักๆจะมี4แบบและอีก1แบบพิเศษคือประกันชีวิตควบการลงทุนหรือที่เราเรียกว่า Unit Link แบบที่1ประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลาหรือ Term Life Insurance เป็นประกันชีวิตที่ให้ความคุ้มครองกรณีเราเสียชีวิตอย่างเดียวและภายในระยะเวลาที่กำหนดเช่น1ปี5ปี10ปี20ปีหรือจนกว่าเราจะมีอายุครบอายุใดอายุหนึ่งเช่น60ปีเป็นประกันชีวิตที่คุ้มครองกรณีเราเสียชีวิตอย่างเดียวเป็นประกันชีวิตที่จ่ายเบี้ยประกันต่ำที่สุดคือจ่ายเพียงเพื่อซื้อความคุ้มครองกรณีเราเสียชีวิตเท่านั้นเป็นประกันแบบที่ทำเพื่อให้คนที่อยู่ข้างหลังได้รับผลประโยชน์เหมาะสำหรับคนที่ยังมีกำลังทรัพย์ไม่มากนักหรือคนที่มีรายได้น้อย 2. ประกันชีวิตแบบตลอดชีพหรือว่า Whole Life Insurance เป็นแบบประกันชีวิตที่ให้ความคุ้มครองกรณีเราเสียชีวิตอย่างเดียวเช่นเดียวกันแต่ไม่กำหนดระยะเวลาคือคุ้มครองเราตลอดชีวิตเมื่อเราเสียชีวิตลงเมื่อใดบริษัทประกันก็จะจ่ายผลประโยชน์เท่ากับจำนวนเงินเอาประกันที่เรามีการซื้อไว้ให้กับผู้รับผลประโยชน์ตามที่เราระบุไว้ในกรมธรรม์เหมาะสำหรับคนที่มีรายได้น้อยถึงปานกลาง 3. ประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์หรือ Endowment Insurance เป็นแบบประกันชีวิตที่เน้นการออมมากกว่าความคุ้มครองโดยมีกำหนดระยะเวลาของสัญญาที่แน่นอนเช่น10ปี15ปี20ปีโดยเมื่อครบกำหนดสัญญาแล้วเรายังมีชีวิตอยู่บริษัทประกันจะจ่ายเงินผลประโยชน์ให้กับเราแล้วก็ถือว่าสัญญาสิ้นสุดลงแต่ถ้าเราเสียชีวิตภายในกำหนดเวลาบริษัทประกันจะจ่ายเงินผลประโยชน์เท่ากับจำนวนเงินเอาประกันภัยที่เรามีการซื้อเอาไว้ให้กับผู้รับผลประโยชน์เป็นประกันชีวิตแบบที่เบี้ยประกันค่อนข้างสูงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการสร้างวินัยในการออม 4. ประกันชีวิตแบบเงินได้ประจำหรือแบบบำนาญหรือว่า annuity insurance เป็นประกันที่มีการจ่ายเงินผลประโยชน์ตามการทรงชีพเพียงอย่างเดียวคือถ้าเรามีชีวิตอยู่ณอายุตามที่ระบุในสัญญาเช่น60ปีบริษัทประกันจะจ่ายเงินผลประโยชน์ตามที่ระบุในสัญญาให้กับเราเป็นรายปีหรือรายเดือนไปจนกว่าเราจะเสียชีวิตเช่นสัญญาว่าจะจ่ายเงินผลประโยชน์จำนวน 10% ของเงินเอาประกันภัยก็จะจ่ายเงินจำนวน 10% นี้ไปทุกปีเสมือนเป็นเงินบำนาญให้กับเราไปจนกว่าเราจะเสียชีวิตประกันชีวิตแบบควบการลงทุนหรือ Unit Link คือประกันชีวิตที่ขายควบการลงทุนในกองทุนรวมโดยเบี้ยประกันที่เราจ่ายไปส่วนหนึ่งจะไปชำระเป็นเบี้ยประกันชีวิตและอีกส่วนหนึ่งจะนำไปลงทุนในกองทุนรวมโดยผ่านบริษัทประกันชีวิตซึ่งความเสี่ยงในการลงทุนในกองทุนรวมผู้ซื้อประกันจะเป็นผู้รับความเสี่ยงในกองทุนนั้นๆเองทั้งนี้จากรูปแบบประกันที่กล่าวมาเราสามารถติดต่อตัวแทนขายแจ้งความประสงค์หลักในการทำประกันเลือกรูปแบบที่เหมาะสมกับความต้องการและความสามารถในการจ่ายเบี้ยของเรา
ก็อาจเริ่มจากประกันที่เราจ่ายได้โดยไม่เป็นภาระมากเกินไปก่อน แล้วถ้าเรามีความสามารถมากขึ้นก็ค่อยทำเพิ่มในภายหลังได้นะคะซึ่งการทำประกันชีวิตก็ทำให้เรามีความสบายใจในการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นเพราะอย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าเรายังพอมีหลักประกันไว้บ้างสำหรับความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรานอกจากนี้ก็ยังมีประกันภัยทรัพย์สินต่างๆเช่นประกันอัคคีภัยแล้วก็ประกันภัยรถยนต์ค่ะ 4. การวางแผนการเงินเพื่อเป้าหมายพิเศษเช่นการซื้อบ้านการมีบุตรเนื่องจากบ้านเป็นสินทรัพย์ที่มีราคาค่อนข้างสูงการซื้อบ้านจัดเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งในชีวิตคนเราดังนั้นเราจำเป็นต้องวางแผนการเงินเรื่องนี้ให้ดีบางคนมีเงินมากพอที่จะซื้อบ้านด้วยเงินส่วนตัวโดยไม่จำเป็นต้องกู้ธนาคารบางคนเลือกที่จะลงทุนก่อนเพื่อให้ได้จำนวนเงินที่มากพอแล้วค่อยนำเงินนั้นไปซื้อบ้านแต่สำหรับบางคนมีความจำเป็นต้องกู้เงินเพื่อซื้อบ้านจะมีภาระค่าผ่อนบ้านในแต่ละเดือนรวมถึงภาระเรื่องดอกเบี้ยที่อาจมีการเปลี่ยนแปลงโดยส่งผลกระทบต่อผู้กู้โดยต้องผ่อนชำระในจำนวนเงินที่สูงขึ้นหรือผ่อนชำระเป็นระยะเวลาที่นานขึ้นกว่ากำหนดการเดิมที่วางแผนเอาไว้นอกจากนี้ความไม่แน่นอนหรือผลกระทบจากสถานการณ์ต่างๆก็อาจส่งผลต่อสุขภาพของผู้ที่มีภาระผ่อนบ้านทำให้มีความเครียดเพิ่มขึ้นได้เนื่องจากเป็นภาระที่มีจำนวนเงินค่อนข้างสูงและกินระยะเวลานานหลายปีเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องวางแผนเก็บเงินสำหรับการซื้อบ้านนี้ให้ดีเพื่อเราจะไม่ต้องประสบปัญหาระหว่างทางเป้าหมายในการมีบุตรและมีค่าใช้จ่ายดูแลบุตรอย่างเพียงพอทั้งในเรื่องของค่าอาหารค่าเสื้อผ้าค่ารักษาพยาบาลนอกจากนี้ยังรวมถึงการวางแผนสำหรับการศึกษาให้กับบุตรว่าต้องการให้เรียนที่ไหนค่าเทอมค่าใช้จ่ายต้องเตรียมไว้เท่าไหร่ซึ่งคนที่ตั้งใจมีบุตรจะมีการออมเงินส่วนนี้ไว้ตั้งหากเพื่อที่เวลาต้องใช้จ่ายในการดูแลบุตรนี้เขาจะมีเงินเพียงพอและพร้อมที่จะจ่ายทันที 5. การวางแผนภาษีการวางแผนภาษีคือการวางแผนประหยัดภาษีโดยดำเนินการเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนต่างๆตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดโดยสามารถนำไปหักลดหย่อนออกจากเงินได้ที่เราต้องเสียภาษีประจำปีทำให้เราสามารถประหยัดภาษีหรือเสียภาษีน้อยที่สุดเช่นเงินสะสมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพกบข.กองทุนสงเคราะห์ครูโรงเรียนเอกชนกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช.เงินค่าซื้อกองทุน SSF RMF หรือเบี้ยประกันแบบบำนาญเหล่านี้สามารถนำมาหักเป็นค่าลดหย่อนได้ตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดเช่นการซื้อกองทุน SSF จะต้องถือหน่วยลงทุนไว้10ปีเต็มแบบวันชนวันนับจากวันที่ซื้อสามารถซื้อได้ไม่เกิน 30% ของรายได้และก็ไม่เกิน 200,000 บาทต่อปีการซื้อกองทุน RMF ต้องลงทุนต่อเนื่องทุกปีติดต่อกันจนกว่าจะอายุครบ55ปีบริบูรณ์และมีการลงทุนมาแล้วไม่น้อยกว่า5ปีติดต่อกันโดยสามารถซื้อได้สูงสุดไม่เกิน 30% ของรายได้และไม่เกิน 500,000 บาทต่อปีแต่ถ้าเรามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกบข.กองทุนสงเคราะห์ครูโรงเรียนเอกชนกอช.และมีการซื้อหน่วยลงทุน SSF RMF เบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญทั้งหมดรวมกันในกลุ่มนี้จะลดหย่อนได้ไม่เกิน 500,000 บาทต่อปีหรือการซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แล้วได้รับเงินปันผลโดยที่เราถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายของเงินปันผลนั้นเอาไว้เราสามารถนำภาษีหักหน้าที่จ่ายมาเครดิตภาษีถ้าบริษัทดังกล่าวมีการเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลในปีภาษีนั้นการเครดิตภาษีจะทำให้เราได้รับเงินภาษีคืนกลับมานอกจากนี้เบี้ยประกันชีวิตทั่วไปเบี้ยประกันสุขภาพของตัวเราเองเบี้ยประกันสุขภาพของบิดามารดาเป็นต้นสามารถนำมาใช้เป็นค่าลดหย่อนภาษีได้เช่นกันค่ะสมมติว่าถ้าเราใช้ช่องทางค่าลดหย่อนภาษีต่างๆแล้วสามารถประหยัดภาษีได้ 30,000 บาทต่อปีตลอดระยะเวลา40ปีที่เราทำงานอยู่คำนวณออกมาก็จะเป็นการประหยัดภาษีได้ถึง 1,200,000 บาทซึ่งในความเป็นจริงเราอาจจะไม่ได้เก็บเงินเอาไว้ในบัญชีเฉยๆเราสามารถนำเงิน 30,000 บาทต่อปีนี้ไปลงทุนก็จะทำให้เงินของเราเติบโตเพิ่มขึ้นคนที่เพิ่งทำงานใหม่ๆอาจยังไม่สนใจเรื่องการประหยัดภาษีขอเอาเงินไปใช้จ่ายในเรื่องอื่นๆก่อนบางคนคิดว่าตนเองรายได้ไม่ได้เยอะเสียภาษีก็คงไม่ได้มากมายอะไรไม่อยากต้องยุ่งยากลงทุนอะไรที่อาจจะมีความเสี่ยงหรือลงทุนในกองทุนประเภท SSF RMF ซึ่งต้องลงทุนนานกว่าจะสามารถถอนเงินออกมาใช้ได้
ซึ่งแมวเองก็เคยเป็นแบบนั้นแต่พอเวลาผ่านไปเรามานั่งทบทวนว่าในช่วงหลังที่เราเลือกประหยัดภาษีเราเห็นเลยว่าเงินส่วนนี้มีการเพิ่มพูนขึ้นเป็นจำนวนเงินที่มากและถือได้ว่าเป็นหนึ่งส่วนที่สำคัญในการสร้างเวลหรือความมั่นคงทางการเงินให้กับเราได้อย่างดีเลยค่ะเปรียบเทียบกับช่วงแรกที่เราต้องเสียภาษีแบบเต็มๆโดยไม่ได้ขนขวายหาวิธีประหยัดภาษีเลยถ้าเอาจำนวนเงินเหล่านั้นไปลงทุนตั้งแต่ตอนโน้นรวมกับผลตอบแทนแบบทบต้นที่มันงอกเงยขึ้นมาอีกมันเป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยเลยค่ะเราเสียดายที่ในตอนนั้นเรายังไม่มีความรู้ความเข้าใจที่ดีพอจึงไม่เห็นประโยชน์และไม่ได้ใช้ประโยชน์ในเรื่องของการประหยัดภาษีก็หวังว่าคุณที่เป็นคนรุ่นใหม่เพิ่งเริ่มทำงานในตอนนี้จะได้ใช้ประโยชน์จากการประหยัดภาษีแล้วนำเงินภาษีที่คุณประหยัดได้ไปเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับตัวเองได้ตั้งแต่ช่วงแรกของการทำงานเลยนะคะ 6. การวางแผนเกษียณเนื่องจากประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วเราจึงต้องมีการวางแผนการใช้ชีวิตหลังเกษียณที่เราจะไม่ได้มีรายได้จากการทำงานแล้วว่าณเวลานั้นเราจะมีรายได้จากแหล่งอื่นเช่นรายได้จากเงินลงทุนรายได้จากค่าเช่าหรือเรามีการเก็บออมเงินที่เพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตหลังเกษียณแล้วหรือยังเพื่อเวลาที่เราเกษียณจริงๆเราจะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีหรือเหมาะสมไม่ต้องประสบปัญหาผู้สูงอายุที่ไม่มีผู้ดูแลแล้วมีชีวิตอย่างยากลำบากแบบที่เราเห็นตัวอย่างในทุกๆวันนี้ซึ่งแผนเกษียณที่จะมีเงินใช้อย่างเพียงพอเราต้องถามตัวเองว่าเราต้องการจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่เราจะใช้เงินในการดำเนินชีวิตหลังเกษียณเดือนละเท่าไหร่และเราจะมีชีวิตหลังเกษียณกี่ปีก่อนที่เราจะจากไปยกตัวอย่างถ้าเราตั้งใจจะเกษียณตอน60และเราคิดว่าเราจะมีอายุจนถึง80ปีก็คือเราจะมีอายุอยู่อีก20ปีหลังเกษียณ20ปีก็คือ240เดือนถ้าเราคิดว่าเราจะต้องใช้เงินหลังเกษียณเดือนละ 20,000 บาทก็เอา 20,000 คูณด้วย240เดือนก็จะออกมาเป็นจำนวนเงิน 4,800,000 บาทซึ่ง 4,800,000 บาทจะเป็นจำนวนเงินที่เราต้องมีณวันเกษียณอันนี้เป็นการคำนวณแบบคร่าวๆยังไม่ได้มีการคิดในเรื่องของเงินเฟ้อนะคะพอรู้จำนวนเงินคร่าวๆที่จะต้องมีแล้วเราก็ต้องกลับมาเช็คสถานะการเงินของเราว่าณตอนนี้เราอยู่จุดไหนบนเส้นทางก่อนเกษียณเรามีเงินออมอะไรบ้างที่จะสามารถใช้ในช่วงที่เราเกษียณเช่นมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกองทุน RMF SSF LTF หรือกองทุนประกันสังคมและถ้าเป็นประกันสังคมตามสิทธิ์ของเราจะได้รับเป็นเงินบำเหน็จหรือจะได้รับเป็นแบบบำนาญต่อเดือนเราต้องทำเป็นลิสต์ออกมาค่ะว่ารวมแล้วจะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่และถ้าเฉลี่ยเป็นรายเดือนจำนวน240เดือนเงินนั้นจะเพียงพอหรือไม่ถ้าคำนวณออกมาแล้วทุนในการเกษียณของเรายังมีน้อยมากน่าจะไม่พอเราจะได้กลับมาดูอีกทีว่าเราจะสามารถออมเพิ่มขึ้นได้อีกเท่าไหร่จะสามารถออมจากการลดรายจ่ายส่วนไหนได้บ้างเพราะในวันที่เราเกษียณไปแล้วเราคงไม่ต้องการรอเพียงเงินสวัสดิการจากภาครัฐเราทุกคนคงอยากเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ไม่เป็นภาระแก่คนอื่นสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแบบที่เตรียมพร้อมมาแล้วถ้าวันนี้เรายังอยู่ในวัยทำงานที่ยังมีกำลังมีเวลายังเก็บและสะสมเงินทุนได้ยังสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตทางการเงินของตัวเองได้เราก็ควรจะเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ค่ะจากข้อมูลที่กล่าวมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออมเงินสำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินการวางแผนการลงทุนการวางแผนประกันการวางแผนสำหรับเป้าหมายสำคัญของชีวิตการวางแผนภาษีและการวางแผนเกษียณเราสามารถนำแต่ละแผนมาเชื่อมโยงใช้ร่วมกันแบบบูรณาการเพื่อที่เราจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ทั้งทางตรงและทางอ้อมซึ่งทั้งหมดที่เราจะพยายามดำเนินการด้วยความอดทนและมีวินัยที่จะทำให้ได้ตามแผนที่วางไว้ในท้ายที่สุดก็จะส่งผลลัพธ์กลับมาเป็นความมั่นคงทางการเงินให้กับเราค่ะแมวขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะไม่ว่าคุณจะอาชีพอะไรจะเงินเดือนเท่าไหร่ในตอนนี้ถ้าคุณมีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะมีอนาคตทางการเงินที่มีอิสระสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงเริ่มวางแผนทางการเงินของตัวเองลงมือทำตั้งแต่วันนี้ทำไปเรื่อยๆวันหนึ่งคุณจะพบว่ามันสามารถเป็นจริงได้ค่ะถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์แมวฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่คุณคิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับเขา
และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปให้กันด้วยนะคะ